สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอการท่องเที่ยวแบบเดินป่าผจญภัยนะครับกับน้ำตกปิตุโกนะครับแล้วก็โดยมะม่วง30,000นะครับเรามากันที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับอันนี้เป็นคืนที่2นะครับที่เราเดินทางมานะครับตื่นขึ้นมาก็มานี่เลยครับซื้ออุปกรณ์นะครับเดินป่าในการเดินป่านะครับก็จะมีสตาร์ทดอยนะครับซึ่งใช้ได้ผลดีมากนะครับถ้าใครที่จะไปปีนเขาแถบนี้นะครับซื้อตัวนี้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับ65 บาทเนี่ยนะหลังจากนั้นเราก็นั่งรถนะครับเข้าไปยังพื้นที่ที่เราจะไปขึ้นเขากันนะครับน้ำตกรูปหัวใจเนี่ยระยะทางตลอดการเดินทางนะครับประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับก็เดินไปเดินทางกับถนน80 กิโลเมตรนะฮะนี่นะครับถนนอย่างที่เห็นนะครับก็มีเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับถนนดีบ้างสลับกันไปนะครับลัดเลาะไปตามภูเขานะครับบ้านคนพื้นราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนาวด้วยฝนตกด้วยฝนตกปล่อยๆอย่างนี้ฝนตกก็ต้องเดินนะบอกให้เลยนะฝนตกก็ต้องเดินแบบแฉะๆอย่างเงี้ยแหละไม่งั้นเราจะได้ถึงจุดหมายเดินกี่ชั่วโมงครับแน่ใจไหม3 ชั่วโมงครับเพราะว่าทั้งหมดเขาบอกว่า5 กิโลครับก็จะถึงที่หมายนะครับในการเดินป่านะครับแต่ว่าบังเอิญนะฮะรถเราหม้อน้ำแตกนะครับก็เลยต้องแวะกันสักแป๊บหนึ่งนะครับแวะกันแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นทางไกด์ของรีสอร์ทนะครับที่พาเราไปเนี่ยไกด์รีสอร์ทนี่ใจดีทุกคนนะครับน่ารักเป็นกันเองมากนะหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ต้องเปลี่ยนรถนะครับพอดีบังเอิญเจอกับกลุ่มของไกด์อีกทีมหนึ่งนะครับก็เลยต้องอาศัยรถไกด์ทีมหนึ่งขึ้นไปนะครับก็เอารถไปทำแล้วก็เปลี่ยนรถนะครับที่เห็นนะครับสมาชิกของเราก็เดินเอ็กซ์เซอร์ไซส์กันนะครับรถเสียลงมาซ้อมเต้นกันหน่อยแล้วนะครับก็นี่นะฮะซ้อมเต้นกันก่อนเลยนะครับอันนี้ทีมงานเอนเตอร์เทนของเรานะครับสนุกสนานมากนะฮะกับผู้จัดทริปนะครับนัททิวเองนะนัททิวกับนักคุณนะครับหลังจากที่เราขนของนะครับเปลี่ยนรถเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินทางต่อครับผมเดินทางต่อไปนะฮะช่วงนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับก็จะเห็นเป็นฝนตกปล่อยๆนะฮะอากาศสองข้างทางนี่แบบฟินมากนะครับที่นี่เป็นป่าภูเขานะครับเป็นป่าน่าจะเป็นป่าดิบชื้นนะครับไม่แน่ใจนะครับซึ่งมีฝนตกบ่อยมากนะครับอย่างวันที่ผมไปเนี่ยนะครับฝนตกวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้ง 3-4 ครั้งเลยนะฮะก็มีตกปล่อยๆบ้างตกหนักบ้างสลับกันไปนะฮะจากนั้นเราก็เดินทางต่อครับผมเดินทางต่อไปกว่าจะถึงก็ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนู่นแหละครับกับระยะทาง 87-80 กิโลนะครับจำไม่ได้นะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะทางเข้าไปในป่ายิ่งเข้าไปในป่าลึกนะครับถนนก็จะมีพังเยอะพอสมควรนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็มีถนนดีถนนพังนะครับอันนี้เป็นรถชาวบ้านนะครับที่ใช้สัญจรเป็นรถประจำทางนะฮะจากนั้นนะครับก็มาแวะพักซื้อของนิดหน่อยนะครับจะเห็นอันนี้เป็นศูนย์อพยพนะฮะเห็นเขาบอกว่าเป็นศูนย์อพยพแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะเป็นศูนย์อพยพหมู่บ้านก็อย่างเงี้ยนะครับยังเป็นแบบมุงหลังคาใบไม้อยู่นะครับอยู่เหมือนกับธรรมชาติเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับที่อพยพมาจากฝั่งโน้นนะฮะฝั่งพม่านะครับก็หนีภัยสงครามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาอยู่มาพักผ่อนมาพักอาศัยอยู่ในเขตของอำเภออุ้มผางเองนะครับนี่นะฮะสภาพบ้านเรือนของประชาชนนะครับของชาวบ้านก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเดินทางต่ออีกประมาณสัก10 กิโลนะครับก็จะถึงจุดที่เราเข้าไปยัง
เข้าไปยังจุดที่เราจะเดินป่ากันนะครับอันนี้ให้ดูสภาพบ้านเรือนนะครับทีมเราก็หาอาหารนะครับว่าจะไปหาอะไรกินดีนะครับตอนนี้เราถึงจุดที่จะเดินขึ้นเขากันแล้วนะครับก็เตรียมสัมภาระกันของใครของมันนะครับเต็มที่นะครับจากนั้นนะครับก็มาแวะกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานไปนะครับก็จะอันนี้เป็นจุดตรวจสัมภาระนะครับว่ามีขยะมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเขาจะให้ลงทะเบียนขยะไว้นะครับแล้วท่านท่องเที่ยวเสร็จนะครับก็ต้องขนขยะออกมานะครับนี่นะฮะนางแบบของเรานะครับก็ยืนถ่ายรูปกันก่อนนะฮะนี่นะอันนี้ในแบบของเรานะครับก็ยืนถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะครับจากนั้นเราก็ข้ามสะพานไม้ตัวนี้ไปนะก็จะไปเห็นกระต๊อบอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเรากินข้าวตรงนั้นก่อนนะครับบรรยากาศก็ช่วงนี้ก็กำลังลงข้าวนะครับดำนากันนะครับก็จะมีพวกข้าวไร่หรือว่าหัวบุกหรือว่าดำนาอย่างเงี้ยนะครับนี่นะฮะเราเดินมาสักพักนะครับก็จะเจอกระท่อมกระต๊อบหลังนึงนะครับจากนั้นเราก็พักรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับอันนี้เป็นรีวิวนะครับรีวิวการเดินทางเดินป่าของเรานะครับค่อนข้างที่จะยาวนะครับก็ทนดูกันหน่อยนะครับผมถ่ายมานี่ผมตัดลงหมดเลยนะนี่นะครับก็จะเป็นการพากกันไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงตรงนี้นะครับเราก็จะมากินข้าวกันนะครับเป็นข้าวที่ทางรีสอร์ทจัดมาให้นะครับก็รสชาตินี่แบบอร่อยมากครับเพราะว่ากินอยู่ในป่าครับกินง่ายๆครับห่อใบเขาเรียกว่าอะไรใบตองตึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเป็นนะฮะเป็นการทำให้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นนะครับโดยใช้ใบไม้นะครับห่อข้าวนะครับข้าวก็เป็นปกตินะครับเป็นข้าวที่แบบง่ายๆนะครับไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างนี้นะฮะจากนั้นเราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับก็เริ่มเดินทางกันเลยนะครับเพราะฝนตกนิดหน่อยนะครับฝนตกนิดหน่อยฝนลงไปปล่อยก็ใส่เสื้อกันฝนนะครับนี่นะฮะบรรยากาศก็เตรียมพร้อมนะครับทีมเราเตรียมพร้อมเต็มที่เนี่ยสุดยอดกันทุกคนนะครับวันนี้เติมพลังมาเต็มที่เนี่ยอากาศช่วงนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะอากาศดีมากนะจากนั้นนะครับก็เตรียมตัวกันเต็มที่นะครับนี่เตรียมพร้อมกันทุกคนนะครับเตรียมพร้อมกันทุกคนก็ได้เวลาออกเดินทางครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะออกเดินทางนะครับใช้เวลาเดินประมาณ3 ชั่วโมงนะครับกับระยะทางประมาณ4 กิโล5 กิโลนะครับประมาณ5 กิโลก็มีเดินขึ้นเขาทางลาบสลับกันไปนะครับอันนี้เป็นลุงไกด์ท้องถิ่นนะครับซึ่งก็เป็นลูกหาบนะครับที่เห็นข้างบนก็จะเป็นหมอนนะครับที่นอนหมอนมุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับลุงแกอายุมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับนี่นะไปแล้วครับ2 คนจากนั้นเราก็เดินตามลุงกันไปนะครับบอกว่าลุงเนี่ยเดินเร็วมากนะครับเดินปุ๊บปั๊บหายไปหมดแล้วนะครับทีมเราก็มีไกด์ท้องถิ่นแล้วก็เป็นลูกหาบนะครับทั้งหมด5 คนนะครับนี่นะฮะเราก็เดินสภาพการเดินทางก็ประมาณนี้นะครับบางคนก็จะใส่ถุงกันทาดบ้างนะครับส่วนผมเองก็จะเป็นถุงเท้านะครับเอาแบบว่าง่ายๆนะฮะแต่ว่าท่าก็ไม่มีนะครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะอะไรมากนะครับแต่ฝนนี่ตกแบบบ่อยมากนะฮะตกทั้งวันตกไปปล่อยตกวันละ3-4 รอบ5 รอบ6 รอบนู่นแหละตกหนักบ้างตกไปปล่อยบ้างนะครับ
ก็ปกติของพื้นที่บริเวณนี้นะครับเนื่องจากป่าไม้นี่อุดมสมบูรณ์มากนะจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อครับเนี่ยนะสภาพถนนนะครับสภาพเส้นทางการเดินเท้าเข้าไปนะครับก็จะมีน้ำมีลำธารนะฮะไหลตลอดเส้นทางแบบนี้นะครับก็เราก็จะผ่านลำธารแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มอื่นนะครับที่มากับเรานะครับเป็นกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มที่เราอาศัยรถเข้ามานะครับเพราะว่าเขามาไม่กี่คนนะครับแล้วก็อาศัยรถเข้ามาได้นะเนี่ยนะครับเดินทางกันมาก็สภาพเส้นทางก็ถือว่าสนุกสนานดีนะครับบางคนก็ไม่ใส่ถุงกันทาดเลยนะครับก็เดินได้นะครับแต่สำหรับผมนะฮะแนะนำนะครับว่าใครที่จะมาเดินป่าแบบนี้นะครับผมว่าใช้สตาร์ทดอยนะครับไปซื้อสตาร์ทดอยมาราคา65 บาทเองนะครับแต่ใช้งานดีมากนะครับเกาะพื้นถนนมันจะมีปุ่มเหมือนสตาร์ทเนี่ยนะครับไว้เกาะถนนเกาะเวลาเราปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าไม่ลื่นนะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะทีมเราก็ถ่ายรูปรอๆกันก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยรีบเร่งอะไรนะฮะการเดินทางก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเราไม่มีทริปไปไหนนะครับก็คือเดินทางไปเสร็จปุ๊บก็พักผ่อนกันเลยนะครับไม่ได้ไปเดินไปดูน้ำตกไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ซีเรียสเรื่องเวลาระยะการเดินทางเข้าไปยังแคมป์นะครับนี่นะฮะเราก็เดินเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกหาบนะครับที่นำเราไปนะครับข้างหลังก็จะเป็นที่เห็นนะครับก็จะมีเตาแก๊สนะครับมีไข่นะครับอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็ชุดเครื่องนอนนะครับอยู่ข้างบนนะครับลุงบอกว่าเคยรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นคณะเนี่ย80 คนนะครับที่ขึ้นไปข้างบนนะครับก็ใช้ลูกหาบกันเยอะมากมายเลยนะครับตอนนี้เรามาถึงตรงจุดที่เราจะมองเห็นน้ำตกนะครับอยู่ไกลๆนู้นนะครับที่เป็นเมฆบางอยู่นะครับนั่นแหละครับที่เราจะเดินไปนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเราก็ไปพักที่แคมป์แล้ววันหลังเราถึงจะเดินไปที่น้ำตกขึ้นยอดดอยมะม่วง30,000นะครับดูหน้าตาทีมงานของเรานะครับก็อ่อนเพลียไปเล็กน้อยนะครับสำหรับ1 ชั่วโมงแรกของการเดินทางนะครับจากนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับมีลำน้ำนะครับผ่านลำธารลำน้ำนะครับจะบอกว่าน้ำนี่แบบเย็นมากนะครับน้ำเย็นสดชื่นมากนะครับถ้าใครที่ไปเนี่ยแค่เดินผ่านนะครับหรือว่าเอามาลูบๆหัวล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกถึงความสดชื่นนะครับรู้สึกถึงบรรยากาศธรรมชาตินะฮะนี่นะบางจุดน้ำก็ค่อนข้างแรงนะครับก็ต้องพยุงกันนะครับจับกันผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องได้อยู่มาเลยลึกหน่อยน้ำก็ครึ่งขาเลยนะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับก็ต้องช่วยกันพยุงนะครับผู้หญิงก็จะล้มอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะผู้ชายก็ต้องดูแลกันนะครับหลังจากจุดนี้นะครับเราเดินมาประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะมาถึงจุดนี้นะครับซึ่งก็จะผ่านไร่ของชาวบ้านนะฮะก็จะมีพวกป่าข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะมากมายนะครับเป็นพื้นที่ของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ เราก็เดินกันต่อไประวังไหลไปโน่นเลยช่วยเหลือกันนะครับให้ข้ามลำน้ำมานะครับน้ำค่อนข้างแรงแรงเห็นไหมฮะน้ำแรงนะครับเกือบจะพัดทีมงานของเราเลยนะเราก็เดินมาครับผมตามลำธารนะฮะบางจุดก็มีน้ำไหลตลอดแบบนี้นะครับก็เป็นธรรมชาตินะฮะธรรมชาติดีมากนะฮะจุดที่เราอยู่นะครับก็ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะครับก็จะมาถึงจุดที่เข้าพื้นที่ป่านะครับท
างลูกหาบนะครับลุงทั้งสองนะครับก็แวะพักก่อนนะครับเติมพลัง ระวังไข่จะแตก จากบุหรี่นะฮะ บุหรี่ใบตองตึงครับผมเป็นธรรมชาติมากนะครับลุงบอกว่าแกสูบบุหรี่ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่วัยรุ่นนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นหลังจากที่เราเข้าป่านะครับก็สภาพป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากนะครับนี่แหละครับที่เห็นเราก็ต้องเดินจากจุดตรงเมื่อกี้นะครับเข้ามาสภาพป่าก็จะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งเส้นนะครับเนี่ยนะฮะลัดเลาะไปตามไหล่เขานะครับน้ำตกนะฮะป่าตรงนี้ก็จะเป็นป่าค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากนะครับเนี่ยนะฮะทีมงานของเราก็สู้ตายครับไม่มีเหน็ดเหนื่อยครับผมเหนื่อยบ้างครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยครับก็ใช้เวลาเดินทางเกือบ3 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับนี่นะฮะเดินไปสนุกสนานกันเลยนะครับนี่ดูเหมือนจะหมดแรงอิดโรยนะฮะ ใช่อ่ะ เดินเข้าไปในป่าอย่างนี้นะครับความรู้สึกนี่เหมือนป่าดงดิบนะครับเนี่ยดูเดินเข้าไปเนี่ยก็จะผ่านเนี่ยนะครับน้ำตกลำธารอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่นั่นคือเราไปหน้าฝนนะหน้าฝนก็ค่อนข้างน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ฝนก็ตกบ่อยนะครับนี่นะฮะนี่ครับทีมงานของเรายังสู้ตายนะครับก็เดินกันมานานพอสมควรนะครับเข้าป่าแบบนี้ก็เกือบสักถ้าพูดถึงระยะทางนะครับก็ประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับแต่ว่าใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยนะครับค่อนข้างนานนะครับก็จะมีทางชันเนี่ยนะครับต้นไม้ที่นั่นมีแต่ต้นแบบมโหฬารนะฮะใหญ่มากนะครับดูอย่างต้นไม้ต้นนี้นะครับก็ล้มเองตามธรรมชาตินะฮะเหนื่อย โอ๊ย มาไหวไหม สุดยอดนะครับหลังจากที่เราเดินเข้ามาสักพักหนึ่งนะครับก็จะถึงแคมป์นะครับที่เราใช้พักค้างคืนกันนะครับอยู่ที่บริเวณที่พักนะครับริมน้ำตกนะครับเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับอยู่ที่ใกล้ๆแคมป์ที่เราอยู่นะครับคือนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยจะพักที่นี่กันหมดนะครับก็จะมีทั้งกางเต็นท์นะครับหรือว่าใครที่ชอบนอนเปลนะครับเปลสนามนะครับก็นำเปลสนามไปได้นะครับจุดตรงนี้นะครับสามารถมองเห็นน้ำตกนะครับที่อยู่ไกลๆได้นะครับสภาพอากาศสภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะกำลังเตรียมตัวนะครับ
เข้าที่นอนนะครับกางเต็นท์นอนนะครับส่วนเต็นท์นะฮะก็จะเป็นนี่นะครับเป็นน้ำตกนะฮะซึ่งเราก็ใช้ในการอาบน้ำนะครับเล่นน้ำกันจะบอกว่าน้ำเย็นมากนะครับน้ำใสมากนะฮะเนี่ยนะฮะน้ำใสมากนะครับเอากล้องจุ่มลงไปดูเลยเห็นชัดเจนนะครับน้ำทะเลเลยนะครับนี่นะฮะฟินมากนะครับผมเราก็เล่นน้ำสักพักหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับเพราะว่าน้ำนี่แบบฟินแล้วก็ใสมากซึ่งตอนที่เราเล่นน้ำอยู่นะครับฝนก็ยังมีตกไปปล่อยลงมานะครับแต่ก็ความเหนื่อยเนี่ยบวกกับเหงื่อนะครับที่เต็มตัวนะแล้วก็อาบน้ำก็ทำให้สดชื่นนะครับแล้วก็มาล้างเนื้อล้างตัวกันมีกินสัตว์ป่านะครับนิดๆหน่อยๆนะครับช้างนะฮะอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่าเรามีติดตัวมา3ขวดนะครับแล้วก็กินแค่3ขวดนะบรรยากาศที่เราไปนะครับได้บรรยากาศมากครับน้ำเบียร์ช้างนี่ไม่ต้องแช่เย็นนะครับเพราะว่าเอาไปแช่น้ำนี่ก็ทำให้เย็นขึ้นมาได้เยอะพอสมควรนะฮะจากนั้นนะครับนี่นางเอกของเรานะครับ2ท่านนะฮะที่เป็นผู้นำทริปนะครับก็มาถ่ายแบบกันริมขอนไม้กลางน้ำตกแห่งนี้นะครับผมส่วนคนอื่นๆก็ทำตามอัธยาศัยเล่นน้ำสนุกกันนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราเล่นน้ำตกเสร็จนะฮะก็ชำระอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเสร็จก็เตรียมตัวกินข้าวนะครับนะครับผม กับบรรยากาศกลางหุบเขาเนี่ยได้บรรยากาศมากนะครับกินข้าวที่ท่ามกลางหมอกฝนเนี่ยน้ำตกอยู่ไกลๆโน้นนะครับนั่นแหละไกลๆโน้นนะครับเป็นจุดหมายปลายทางนะครับที่เราจะไปในวันรุ่งขึ้นนะครับจากนั้นนะเราก็มากินข้าวกันนะครับเป็นอาหารง่ายๆครับผมไข่เจียวแล้วก็แกงจืดนะครับก็มีน้ำพริกนิดๆหน่อยๆนะฮะก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก็นั่งสนทนาธรรมนะสนทนาสนุกสนานกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจอกนะครับที่ลูกหาบทำไว้ให้นะฮะก็จะมีจอกแก้วของใครของมันนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับที่ลูกหาบทำให้กินนะครับรสชาติก็อร่อยครับหอมๆคล้ายๆยำนะครับหอมของเครื่องเทศนะครับอันนี้เป็นน้ำตกนะฮะข้างหลังตื่นเช้ามาหมอกลงเต็มเลยนะฮะนี่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับที่น้ำตกปิตุโกนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเรานอนที่ป่าไผ่กันนะครับอากาศนี่แบบตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่แบบฟินมากเลยนะเนี่ยดูนี่ควันเต็มเลยนะออกมานี่แบบเราตื่นมาประมาณ7 โมงนะครับ7 โมงก็นี่นะครับ7 โมงหมอกลงนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับหมอกลงนะฮะจากนั้นเราก็มากินข้าวต้มครับเพื่อที่จะให้พลังงานนะครับเพื่อที่จะเดินป่าเดินขึ้นเขายอดดอยมะม่วง30,000ในเช้าวันนี้นะครับนี่นะอันนี้ก็เป็นกินกาแฟครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ไปเตรียมตัวนะครับเราก็เดินขึ้นไปสัมผัสกับจุดสูงสุดของยอดดอยมะม่วง30,000กันเลยนะครับนี่นะเราก็เดินขึ้นไปบนเขานะครับระยะทางประมาณสัก7 กิโลนะครับเดินขึ้นเขา7 กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ4 ชั่วโมงถึง5 ชั่วโมงนะครับจาก8 โมงไปถึงโน่นก็ประมาณใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงนะครับจาก8 โมงก็ไปถึงเที่ยงกว่าๆนะครับเดินขึ้นเขาอย่างเดียวนะครับจะบอกว่าเหนื่อยมากนะครับ
แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการไปเดินที่ดอยแห่งนี้นะครับเส้นทางทรหดมากนะครับเป็นเส้นทางเล็กๆนะครับไปบนสันเขาขึ้นเขาอย่างเดียวนะครับใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณ4 ชั่วโมงนะครับถึงยอดเขานะฮะก็เตรียมอาหารเตรียมน้ำนะครับไปให้เต็มที่หน่อยนะครับเพราะว่าผมไปเนี่ยน้ำหมดนะครับก็กว่าจะได้กรอกถึงจุดเติมน้ำก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับนี่นะครับเส้นทางการเดินทางของเรานะครับประมาณนี้เลยนะครับเดินเข้าไปในป่านะฮะเดินขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ประมาณสัก500 เมตรแรกนะครับก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ชันพอสมควรนะฮะสภาพการเดินทางก็ประมาณนี้ตลอดเส้นทางนะครับมีทั้งหมอกมีทั้งลมนะฮะมีทุกอย่างครับผมเนี่ยนะฮะหมอกอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าฝนตกหมอกก็เยอะนะครับที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นน้ำตกปิตุโกนะครับถึงจุดพักนะครับเราก็เดินมาพักก็เจอกับทีมนักท่องเที่ยวอีกหลายๆทีมนะครับ2 ทีมนะครับที่เจอกันอยู่ข้างบนนะครับก็แวะพักกันจุดนี้นะครับใช้เวลาเดินทางขึ้นมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะถึงจุดจากนั้นก็ตามเคยกับพลังเยอะครับเต้นเอาแรงก่อนกับ2 ผู้นำเอนเตอร์เทนนะครับนี่เลยและทีมก็สูงมากนะครับผมที่ตรงนี้นะฮะเป็นน้ำตกปิตุโกนะครับเป็นน้ำตกรูปหัวใจนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังดอยมะม่วง30,000นะครับก็นี่นะครับภาพบรรยากาศถามว่าปีนเขาเป็นยังไงนะครับชันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะทีมงานของเรากำลังปีนขึ้นมานี่เลยครับนี่ชันมากครับผมกว่าจะขึ้นมาได้ครับนี่ฮะบรรยากาศก็สุดยอดครับที่นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อนะฮะครับตัดภาพกลับไปงานวัดบานทราย มาถึงจุดนี้ก็เจอสภาพอากาศแบบนี้ก็ถือว่าหายเหนื่อยได้ในระดับหนึ่งนะครับจากนั้นเราเดินทางต่อนะครับพักสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะพักถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งก็เดินทางต่อไปนะอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับยังไม่ถึงครึ่งทางก็เริ่มจะหมดแรงกันแล้วนี่นะครับดูบรรยากาศนะครับโอ้สุดยอดครับบรรยากาศนี่ฮะโอ้โหเราเดินมานะครับจากข้างล่างตรงนู้นเลยนะครับแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับมาพักในป่านะครับแล้วก็เดินขึ้นมาอีกตอนนี้เดินขึ้นมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลยนะตอนนี้ขึ้นมาบนสันเขาแล้วฮะดูแบบเป็นเหวแล้วครับข้างๆเป็นภูเขาค่อนข้างที่จะชันนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวก็มาค่อนข้างเยอะนะครับเดินตามกันเป็นแถวเลยฮะอันนู้นเป็นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตกรูปหัวใจนะฮะซึ่งเป็นทริปของเราที่จะต้องไปในวันหลังจากที่เราเดินขึ้นมาบนเขาแล้วต่อไปเราก็จะเดินไปที่น้ำตกนะครับหมอกนะครับอันนี้หมอกลอยมาเยอะมากเราจะไปจุดนู้นนะครับตอนนี้เราเดินมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับซึ่งยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับลุงจะบอกว่าต้องเดินไปอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเดินอ้อมภูเขาไปตอนนี้หมอกครับเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะแป๊บเดียวเนี่ยหมอกเต็มบังมองไม่เห็นหายหมดแล้วนี่นะครับคนนำทางของเรานะครับ
ลุง สู้ อะไรนะ สู้ไหมครับ สู้ครับ ลุงแกชื่อ ตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่ครับ 64 65 นี่ครับ65ยังแข็งแรงครับ พาเราเดินมา มี 2 ขิ ชั่ว ง โม ใส่ ง ด้วย 2 ชั่วโมงแล้วนะสุดยอดมากครับ ลุงอายุ65ลุงชื่อซวย ลุงมีเมียมาแล้ว4 คน โอ้ยคนเดียว คนเดียวนี่ ลุงบอกว่าลุงมีหลานทั้งหมด15 คน หลานนี่15 คน ห้าม โอ้โห คำพูดเมื่อกี้ห้ามออกอากาศนะ บอกว่าเมีย4 คน ไม่ใช่ นี่นะครับ ยอม คลิปของเรามาก็คือข้างล่างจะเป็นน้ำตกนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำตกก็ หลอกเดินป่าเลย ตอนนี้ก็มองไม่เห็นน้ำตกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะไป ไม่ต้องผ่านระบบกรองอะไรเลยกรองมาแล้วชื่นใจ เอาไปเสียง หวานนี่ก็ปัดเปล่าผมเคยตกใครวะช่วยเราก็ไม่ได้เอาขวดมากับเพื่อนเราแล้วบอกเปล่าหมดแล้วครับลุงเปลี่ยนน้ำเลยนะเปลี่ยนเลยเย็น นี่นะครับหลังจากเติมน้ำแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อนะครับขึ้นเขาไปอีก2 ชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับนี่นะครับเป็นการปีนเขาที่แบบเริ่มชันมากแล้วนะครับปีนไปเรื่อยๆนะฮะปีนป่ายไปเรื่อยๆนะครับจนถึงยอดเขาลูกนู้นนะครับผมก็ถือว่าชันพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะให้ดูบรรยากาศ2 ข้างทางนะครับหมอกเยอะมากนะหมอกเยอะมากนะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับนี่เลยนะฮะเพื่อนร่วมทางของเรานะครับเดินขึ้นมาแบบไม่เหน็ดเหนื่อยนะฮะน้ำก็ไม่ได้กินนะครับเก่งมากเลยตัวนี้ชื่อปีโป้นะฮะปีโป้เป็นม้าของลุงที่นำทางเรามานะครับนี่นะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงจุดนี้นะครับเป็นสันเขาแล้วนะครับข้างๆก็จะเป็นเหวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโหเย็นมากโอ้โหนี่นะฮะตอนนี้อากาศเปิดนะครับไม่ถึงนาทีนะครับหมอกหมดแล้วแต่ตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับเมื่อกี้เราถ่ายอยู่หมอกเยอะมากนะครับแป๊บเดียวลมพัดหมอกหนีหมดเลยนะฮะตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างเปิดนะครับเราจะมองเห็นน้ำตกอยู่ตรงโน้นนะครับน้ำตกนะครับโอ้สุดยอดครับยอดมากครับยอดมากครับนี่นะครับโอ้สุดยอดนี่นะฮะเราจะเดินไปจุดนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวบนข้างบนนะครับมีคนนั่งอยู่ข้างบนนะฮะนู่นนะฮะเล็กๆนู่นเลยน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าสูงมากนะครับอันนั้นเป็นยอดภูเขานะแล้วมันตกยาวลงมานะครับนี่จนถึงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าน้ำตกรูปหัวใจนะครับฝั่งนู้นนี่เป็นหุบเขาเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเหวลงไปนะส่วนตรงนู้นนะครับเราก็จะเห็นกรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะครับถ่ายเพื่อถ่ายรูปน้ำตกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาตามเรานี่นะครับแต่อยู่ไกลมากนะครับนี่
เราอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ขึ้นไปก่อนนะชุดแรกขึ้นไปก่อนนะอันนี้ชุดหลังนะครับที่ตามไปเหนื่อยมากโอ้สวยนะนี่นะครับคนนำทางนะครับลุงไกด์ท้องถิ่นนะครับผมพาเราขึ้นมานะฮะลุงอายุ65แล้วนะครับยังแข็งแรงดีอยู่นะครับสุดยอดไหมครับลุงปีนึงขึ้นมากี่ครั้ง 4-5 ครั้ง ก็ไม่ถือว่าเยอะมากเนาะสุดยอดลุงสุดยอดมากครับลุงแข็งแรงมากนะฮะนี่นะครับตรงนู้นเป็นไร นี่นะครับเราให้ดูวิวธรรมชาตินะครับสวยงามมากนะฮะจุดนี้ก็คือคนที่ไปเนี่ยก็จะจอดพักแวะพักจุดนี้ค่อนข้างนานนะครับ ก็แวะพักเอาแรงกันนะครับแล้วก็ชมวิวสวยๆนะครับตรงนี้จะเป็นเหวลงไปเลยนะฮะถ้าตกลงไปนี่เสร็จเลยนะครับไม่รอดครับบรรยากาศ2ข้างทางนะครับก็มีแต่ธรรมชาติที่สวยงามนะครับใครที่ขึ้นไปสู่จุดนี้นะครับฟินกันทุกคนนะครับแล้วก็ถึงจุดนี้นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะครับถือว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากนะครับจุดโน้นก็จะเป็นน้ำตกนะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับซึ่งเรียกว่าน้ำตกรูปหัวใจนะครับหรือว่าปิโตโกนะฮะหรืออีกชื่อหนึ่งที่คนทั่วไปก็เรียกว่าปิโตลอซูนะครับเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งยังคนรู้จักน้อยนะครับเห็นไหมฮะหลังจากเราก็มาถ่ายวิวถ่ายรูปถ่ายธรรมชาติยืนเก็บสูตรเอาความสดชื่นของอากาศ เอาไฟซะยังเลย จากนั้นนะครับใช้เวลาประมาณเกือบอีก1ชั่วโมงนะครับก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับดอยมะม่วง30,000แห่งนี้นะครับผมนี่นะครับเราก็ไปถึงจุดสูงสุดนะครับก็มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆนะครับกลุ่มอื่นๆนะครับก็ขึ้นมาถึงเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ ม่วงนะ พอเราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของยอดดอยมะม่วง30,000นะครับก็ทำการรับประทานอาหารนะครับเมื่อรับประทานอาหารเสร็จนะครับเราก็เดินนะครับลงไปยังน้ำตกปิโตโกนะครับนี่ก็คือภาพการกินอาหารนะครับทุกอย่างนะครับขยะอะไรทุกอย่างนะครับต้องเก็บกลับนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีถังขยะนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ลงมานะครับเดินทางลงมานะครับก็ค่อนข้างที่จะชันแล้วก็อันตรายพอสมควรนะครับเพราะว่าสองข้างทางเนี่ยก็เป็นเหวเกือบทั้งเส้นนะครับข้างบนนะครับหมายถึง1 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยนะฮะประมาณ30 นาทีที่เดินนะครับก็จะเป็นเหวทั้งหมดนะครับแต่ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับนี่นะฮะหลังจากที่เราลงมานะครับก็จะเจอกลุ่มอื่นๆนะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆนะครับก็เดินตามกันขึ้นไปบนยอดดอยมะม่วง30,000นะครับจุดสูงสุดของภูเขาบริเวณนี้นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นชายแดนพม่าเลยนะครับดอยมะม่วง30,000นี่คือชายแดนพม่าเลยนะครับเราใช้เวลาเดินนะครับเราใช้เวลาขึ้นเนี่ยประมาณ4 ชั่วโมงนะครับแต่เวลาเดินลงเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะครับก็จะไปถึงยังน้ำตกปิโตลอซูนะครับหรือว่าน้ำตกปิตุโกนะครับเนี่ยนะเราเดินกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอนักท่องเที่ยวหลากหลายกลุ่มนะครับเดินขึ้นไปตามเรานะครับบางกลุ่มนะครับเดินขึ้นไปถึงจุดหนึ่งนะครับก็เหนื่อยนะฮะบางคนก็ขึ้นไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างที่จะชันนะครับบวกกับความเหนื่อยในการเดินทางขึ้นมานะครับก็ทำให้บางคนนะครับท้อนะครับบางคนที่อายุมากหน่อยก็ขึ้นไม่ไหวนะครับก็เดินทางกลับก็มีนะครับเราก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ2 ข้างทางก็จะมีหมอกนะครับเยอะมากนะฮะนี่แหละครับหมอกเยอะนะครับแล้วก็เหวก็ต้องหลบกันนะครับยืน
หลบนะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งเดินผ่านไปนะครับ ไม่งั้นอาจจะพลาดนะครับตกเขียวไปได้นะฮะแต่ถามว่าอันตรายมากหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังครับผมอย่าประมาทนะครับถ้าประมาทก็อาจจะเจออุบัติเหตุได้นะครับนี่นะครับสภาพอากาศที่ขึ้นไปอันนี้เป็นยอดสันเขานะครับตอนเรากลับลงมานะครับตอนเราขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ถ่ายนะครับเนื่องจากเหนื่อยนะครับเพลียนะครับก็ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับแต่พอกินข้าวเสร็จนะครับลงมาก็เริ่มมีพลังนะครับก็ถ่ายได้เกือบตลอดนะครับเก็บภาพบรรยากาศได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่แล้วอย่างนี้โอ้มันเข้ามาแล้วลงไป
ด้วยนะ ดูกันด้วยนะ หมอกไหม้แล้ว เนี่ยแป๊บเดียวก็มาถึงเราแล้วนะเนี่ยสุดยอดเลยนะสวยนะลุงสวยมากเลย บอดโอ้มาอย่างนี้เลยเนาะ สวยอากาศสุดยอด ฝั่งนู้นเป็นอะไรครับ ไหน ฝั่งนู้นเป็น เป็นพม่าเรานู่น พม่าเลยเหรอ่ะ พม่าเรานั่นชายแดนไทยที่ ฮะ ตรงนี้แหละต้นครึ่งนี่นะครับ ตรงนี้นะที่เลยไปร้อยลงไปนี่ เลยไปหน่อยนึงฝั่งนู้นก็เป็นพม่า พม่าเรานู่นสีนาสี น้ำ ไล่เขาไอ้ ครับ ที่เลี้ยงอยู่ เป็นน้ำเป็นน้ พม่า ำอืมแล้วฝั่งนู้นเป็นพื้นราบมีภูเขาไหม ที่ราบทั้งนั้น อ๋อไม่ค่อยมีภูเขา เขาไม่มีนี่กายไม่ใช่อย่างนี้เขาไม่อย่างนี้ไม่มี ก็แสดงว่าน้ำอันนี้ก็ไหลมาจากฝั่งนู้น หลายมาที่130,000นี่แหละ อ๋อครับ จบนั่นร้อยนี่ไปขึ้นไปอย่างเงี้ย อืมหลังจากที่เราเดินทางลงมาสักพักหนึ่งนะครับก็จะถึงทางแยกนะครับที่เราจะไปชมน้ำตกรูปหัวใจนะครับ หรือว่าน้ำตกปิตุโกนั่นเองนะครับ ก็ผ่านลำธารนะครับ น้ำก็สะอาดสดใสมากนะครับก็ใครอยากจะกินน้ำนะครับจากลำธารก็กินได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำใสนะครับแล้วก็เย็นเป็นธรรมชาติมากครับ เราแวะพักลำธารแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เดินทางไปต่อนี่นะฮะสภาพริมลำธารนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นแล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับก็จะเดินไปถึงบริเวณน้ำตกปิตุโกนะครับซึ่งเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของพื้นที่ที่เรามาแห่งนี้นะครับนี่นะครับน้ำตกปิตุโกนะครับเป็นน้ำตกรูปหัวใจนะครับน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับที่เราเห็นมาจากข้างบนเขานะครับก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นรูปหัวใจเนี่ยก็ชมความสวยงามอยู่ตรงนี้นะครับประมาณเกือบชั่วโมงนะครับเราก็ถ่ายรูปกันแล้วก็นั่งพักคลายเหนื่อยนะฮะซึ่งเป็นจุดไฮ
ไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือสวยงามนะครับน้ำตกที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยน่าจะหลายร้อยเมตรนะครับผมบรรยากาศก็สุดยอดนะครับฟินเลยนะครับเรานั่งอยู่นะครับทั้งฝนตกทั้งละอองน้ำนะครับไหลมาโดนตัวนี่ค่อนข้างจะเย็นแล้วก็สดชื่นมากนะครับมีลุงที่พาเรานำทางนะครับนำทางเราก็ยังแข็งแรงดีนะครับเป็นน้ำตกรูปหัวใจนะครับถ้าถ่ายอีกมุมหนึงก็จะเห็นเป็นรูปหัวใจค่อนข้างชัดเจนนะครับสวยงามนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปแล้วก็นั่งสักพักนะครับเราก็เดินทางกลับครับผมบรรยากาศสองข้างทางก็เหมือนไปตอนแรกนะครับแต่ว่ากลับคนละเส้นทางเนี่ยระยะเวลาเดินทางนะครับประมาณ40กว่านาทีนะครับก็จะถึงจุดหมายปลายทางนะครับข้ามลำน้ำแล้วก็เดินลัดเลาะลำธารลงมานะครับบรรยากาศสองข้างทางนะฮะก็เป็นป่าทั้งนั้นนะครับป่าเลยก็เป็นลำธารมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดินสัมผัสกับธรรมชาตินะฮะอย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันนะครับซึ่งเราเดินขึ้นไปเนี่ยนะครับประมาณออกจากแคมป์เนี่ยนะครับประมาณ8 โมงครับ8 โมงแล้วก็เดินขึ้นไปยันดอยลุ่ง30,000ถึงประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับจากนั้นเราก็กินข้าวนะครับเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินลงมาที่น้ำตกปิตุโกนะครับก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่มาชมน้ำตกเสร็จนะครับก็เดินกลับแคมป์นะครับใช้เวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับก็จะเวลาก็หมดทั้งวันพอดีนะครับกลับไปถึงแคมป์ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วนะครับถ้าช้ากว่านั้นก็อาจจะมืดแล้วก็ฝนก็อาจจะตกเทลงมานะครับ จะไปยังแคมป์ที่เราพักนะฮะบรรยากาศสองข้างทางก็จะประมาณนี้นะครับเราเดินกันทั้งวันเลยเนี่ยนี่นะฮะลุงก็ไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับยังนำเราได้ตลอดเส้นทางเลยนะครับลุงนี่เดินเร็วมากนะครับบางครั้งนี่ต้องเรียกให้หยุดนะครับเพื่อรอสมาชิกหลายๆคนนะครับว่าลุงแกเดินเร็วมากเนี่ยอันนี้สภาพสองข้างทางเนี่ยดูต้นไม้เนี่ยที่ล้มเนี่ยต้นใหญ่มากๆเลยนะเป็นต้นไม้ที่อายุน่าจะนับร้อยปีนะครับซึ่งก็ล้มไปตามอายุไขเนี่ยจากการสองข้างทางที่เราเดินทางนะก็มีฝนตกตลอดทั้งวันนะครับวันนั้นก็ตกขักวันละหลายรอบเนี่ยนะหลังจากเดินเราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อชมธรรมชาติด้วยแล้วก็สัมผัสกับความงามของธรรมชาติเต็มที่นะฮะกว่าจะถึงแคมป์ที่เราอยู่นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
พักผ่อนกันเต็มที่เลยนะครับ ตอนเช้ารุ่งเช้ามาก็เตรียมสัมภาระเก็บของนะครับออกจาก โอ้โหตื่นมา แคมป์นะครับผมเพื่อการรีสอร์ทแล้วก็กลับบ้านนะครับผมบรรยากาศสองข้างทางก็การเดินกลับบ้านก็ประมาณนี้นะครับทั้งวันนะครับอยู่ในป่า2 วัน2 คืนนะครับผมในการท่องเที่ยวผจญภัยกับน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับน้ำตกปิตุโกแล้วก็ยอดเขาดอยมะม่วง 30,000 นะครับซึ่งเป็นทริปที่ประทับใจอีก1ทริปนะครับผมก็อาจจะเก็บภาพไม่ได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ได้ระดับหนึ่งเพื่อมาให้ท่านผู้ชมติดตามรับชมนะครับได้ชมกันนะครับผมยังไงก็ถ้ามีคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายหลายๆอย่างนะครับให้ประชาชนทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันตลอดทั้งคลิปนะครับชั่วโมงประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวถ้าเรามีทริปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะครับยังไงก็ติดตาม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมไอคอปพาม่วนนะครับผมก็จะมีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับหลากหลายเรื่องราวนะครับทั้งท่องเที่ยวกิจกรรมต่างๆนะครับมากมายนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามกันที่นี่เลยนะครับช่องไอคอปพาม่วนนะครับข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องหรืออาจจะใช้ช่องชื่อนี้เลยก็ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับผมยังไงก็สวัสดีครับเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวจะไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรบอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอจะไม่ได้รวยเหมือนใครและไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันยังมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้งให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาดีแต่ฉันก็มีหัวใจเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเธอคิดไม่ดีบางทีดันดูลำบากเอาอยากมาแบ่งเงินทองไม่พอใช้แต่มองกันที่ภายนอกและมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างในหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันเธอในหัวใจฉันอีกไม่ใช่อ๋อมาจากก่อนหรือเปล่า มันมากับเราเหรอ อ้าวเหรอ มันตั้งหลังมา อันนั้นเมียไม่ใช่เหรอ